คือเราเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมากๆวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำหนังสือ3 category ค่ะก็คือ productivity หนังสือเกี่ยวกับปรัชญาและความเชื่อแล้วก็หนังสือเกี่ยวกับความบันเทิงที่เรารู้สึกว่าหนังสือพวกนี้มันทำให้เราค่อยๆก่อร่างสร้างความคิดและบุคลิกจนกระทั่งเป็นเราในทุกวันนี้คำว่าเราเป็นคนชอบอ่านนะไม่ได้แปลว่าเราชอบอ่านแค่หนังสือนะคือเราเป็นคนที่ชอบหาอะไรมากระแทกตาให้มันไม่ว่างสายตาขวดแชมพูถุงกล้วยแขกตั๋วโบรชัวร์ไปจนถึงแบบหนังสือและอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแบบหนังสือที่เราแนะนำในคลิปเนี้ยบางทีมันเป็นแค่หนังสือเล่มหนึ่งในหัวข้อเนี้ยซึ่งมันมีอีกหลายเล่มให้เลือกเดี๋ยวมาเริ่มที่แคตตากรีแรกก่อนก็คือเรื่อง productivity นะคะนี่ก็คือหนังสือที่เราเลือกมาแนะนำในวันนี้นะคะซึ่งหนังสือพวกนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังสือแนว productivity ที่อ่านจนจบเล่มก็ไม่ได้เสียเวลาคือมันมีหนังสือแนวนี้หลายๆเล่มที่ไอเดียตั้งต้นดีชื่อหนังสือดีบทอาจจะดี 2-3 บทอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าให้อ่านทั้งเล่มอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะซ้ำซากซึ่งเล่มแรกเลยที่จะแนะนำก็คือ The Design Thinking Playbook ค่ะมันคือหนังสือที่พูดถึงเรื่องการเอาความคิด creative ไปใช้กับทุกๆ business จะเป็นหนังสือที่เขียนแบบเหมือนเป็นบุลเลตแบบมาเป็นข้อใช่ไหมแล้วก็มีภาพประกอบมีแผนภูมิมีรูปอะไรอย่างเงี้ยคือเราชอบหนังสือแนว productivity ที่มันมาเป็นบุลเลตอย่างนี้เพราะเรารู้สึกว่ามัน on point ดีอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบสมมติเพิ่งเคยดูช่องเราเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับอาร์ตใช่ไหมคะ Art and Design แล้วตัวเราเนี่ยก็คือเป็นอาร์ติสต์แล้วก็ทำอาร์ตสตูดิโอดังนั้นแบบว่าเราจะต้องทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานดีไซน์หรือใช้ความครีเอทีฟมาแก้ปัญหาอะไรต่างๆเยอะอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเรารู้สึกว่าแนวการคิดแบบนี้มันสามารถไป apply กับ business ไหนๆเลยก็ได้ อย่างมันมีบทหนึ่งที่เราชอบมากใน design thinking ที่ได้เอามาใช้กับช่องเราเยอะมากก็คือบทที่ชื่อว่า how to make a good story ค่ะคือเหมือนกับเขาเล่าเรื่อง structure ของการเล่าเรื่องการใช้ empathy มาเป็นดีไซน์ไดอะแกรมคือเราว่ามันอ่านง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็ได้ใช้งานจริงแบบไม่ใช่แค่คนที่ทำงานสาย Creative เท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นคนสาย Creative เลยก็คือตรงจุดตรงเส้นเล่มต่อมายังอยู่ในแบบหมวดของ Creative เลยก็คือ Creative Confidence กับ Keep Going นะคะเราจะพูดถึงเล่มนี้ก่อนคนแต่งเรื่องนี้นะคะเขามีหนังสือเล่มหนึ่งที่ดังมากๆก่อนหน้านี้ก็คือ Still Like an Artistก็คือเป็นหนังสือที่พูดว่าบนโลกนี้มันไม่มีอะไรเป็นออริจินอลหรอกท้ายแล้วเราก็เรียนรู้แล้วก็เอามาสร้างใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกเป็นหนังสือที่ดีมากทีเนี้ย Keep Going อะค่ะเป็นเล่มต่อจาก Still Like an Artist ก็คือเป็นเรื่องที่ว่าด้วยสมมุติว่าคุณทำงานออกมาแล้วคุณจะ keep on going ได้ยังไงจะแบบทำ daily routine นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคำนี้ที่เราชอบ forget the noun do the verb ซึ่งบทเนี้ยมันพูดประมาณว่าเหมือนคำพูดมันไม่สำคัญเท่าการกระทำแบบคำพูดสำคัญเท่าไหนการกระทำสำคัญมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งเล่มเนี้ยเป็น relax reading ของเราแบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าแบบโอ๊ยฉันเบิร์นเอาท์ฉันไม่มั่นใจในตัวเองเลยเราก็จะชอบกลับมาอ่านเล่มนี้เล่มต่อไป creative confidence ค่ะคือมันพูดถึงแบบเรื่อง creativity แล้วก็ innovation อะไรอย่างเงี้ยเล่มนี้ก็ดีเป็นมวลรวมๆอันนี้เป็นอีกหนึ่งในหนังสือที่เราแนะนำให้แค่ skim read ก็ได้คือโดยรวมๆหนังสือทั้ง3เล่มเป็นหนังสือที่ไม่ใช่หนังสืออาร์ตนะทุกคนคือนี่ไม่ใช่ตำราเรียนสายอาร์ตแค่อย่างเดียวจริงๆมันค่อนข้างจะไปในทางหนังสือของสาย business ด้วยซ้ำเราก็เลยหยิบขึ้นมาพูดเพราะว่าเรารู้ว่าคนที่ดูช่องเราไม่ใช่มีแค่เรียนศิลปะอย่างเดียวยังมีคนที่แบบทำธุรกิจด้วยเราก็เลยคิดว่า3เล่มเนี้ยน่าจะเหมาะกับคุณต่อมาเป็นหนังสือที่ไม่เกี่ยวกับ Creative ละเพราะว่ามันคือ The Visual MBA ค่ะ The Visual MBA คือหนังสือที่รวมเลคเชอร์ที่คนหนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งเรียนคลาส MBA อยู่2 ปีแล้วเขาก็จดโน้ตไปด้วยแต่แล้วเขาก็เอาโน้ตที่เขาจดมาทำเป็นหนังสือค่อนข้างดีเพราะว่าป่านนั้นไม่ได้เรียนจบด้าน business มาเลยป่านเรียนอาร์ตมาตลอดอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพอมาทำแบบบริษัทของตัวเองทำอาร์ตสตูอะไรเงี้ยมันก็มีความแบบต้องเข้าใจ
ในเรื่องระบบเศรษฐกิจบ้างอะไรเงี้ยซึ่งถ้าให้ไปอ่านตำราแบบตำราเป็นตำราจริงๆปั่นก็ทำใจอ่านไม่ได้อะไรเงี้ยปั่นก็เลยอ่านอันนี้ซึ่งมันเป็น quick guide อะค่ะอีกเล่มหนึ่งนะคะก็คือ Think Again ของอดัม แกรนท์ข่าวสะอาดมากแต่สาบานว่าอ่านหลายรอบมากเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่เหมือนพูดเรื่องความสำคัญของการที่แบบมึงคิดดีแล้วหรอมึงคิดว่ามึงคิดดีแล้วมึงคิดดีๆนะมึงคิดว่ามึงทำเสร็จแล้วใช่ไหมมึงทวนอีกรอบนะสิ่งที่มึงคิดอาจจะไม่ถูกก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเราคิดแผนการหนึ่งแล้วอะแล้วหลังจากที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคเราต้องมานั่งทบทวนมันอีกทีทบทวนมันอีกทีลองคิดมันในมุมกัดกันซิคิดมันหลายๆมุมซิอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมีคนมาชกถามว่าแบบทวนข้อสอบหรือยัง ทวนอีกรอบสิอะไรอย่างงี้ต่อไปก็คือหนังสือเพื่อความบันเทิงนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเอนเตอร์เทนเมนต์ของคุณหรือเปล่าเอาแบบ non fiction ก่อนละกันเนอะเราชอบหนังสือชุด horrible history ประวัติศาสตร์โหดมันฮามากชอบมากเราว่าแบบมันเป็นหนังสือที่เล่าประวัติศาสตร์ได้แบบสนุกแล้วก็แบบกวนโอยที่สุดเจ้าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราประทับใจมากเพราะว่าเล่มแรกของ horrible history ที่เรามีอะหน้าแรกของหนังสือเปิดมามันพูดถึงคำว่า in history human learn that human never learn anything at all ในการศึกษาประวัติศาสตร์มนุษย์เรียนรู้ว่าเราไม่เคยเรียนรู้อะไรจากประวัติศาสตร์เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เรารู้สึกประทับใจมากคือเราอ่านประวัติศาสตร์เยอะมากๆพอคนที่อ่านประวัติศาสตร์เยอะๆใช่ไหมคะมันจะเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นความบันเทิงอ่ะมันจะเหมือนเป็นนิยายสำหรับเราที่แบบโอเคตัวละครนี้เกิดขึ้นตรงนี้อย่างนี้ลบกันอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยความบันเทิงเล่มต่อไปนะคะก็คือเราชอบหนังสือชุดยูนและ Ender's Game ค่ะเป็นหนังสือไซไฟที่เรารักชอบ love ฟังออดิโอบุ๊กล้วนว่าอ่านหนังสือเล่มแล้วจะหลับอะไรเงี้ยเนื้อเรื่องมันเจ้มจนดีค่ะแล้วเราก็ชอบที่ดูเนี่ยมันพูดว่ารัฐต่างหากที่เป็นคนสร้างตำนานและตำนานก็สร้างประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่ออำนาจเพื่ออะไรบางอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาพูดถึงแฟนตาซีกันบ้างเราพูดถึงไซไฟไปแล้วนิยายแฟนตาซีที่ปั่นชอบเนี่ยก็คือไม่พ้นของคลาสสิกเนอะก็คือปั่นชอบ Lord of the Ring Silmarillion อะไรที่เป็นงานของโทคีนชอบที่โทคีนอ่ะเขาเป็นนักภาษาศาสตร์แล้วแบบว่าพอเขาเขียนนิยายอ่ะเขาใช้ความชื่นชอบในประวัติศาสตร์สร้างโลกที่มันแบบ make sense ขึ้นมาเราสร้างภาษาเอลฟ์สร้างภาษานู้นภาษานี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะประทับใจมากเลยที่ Lord of the Ring มันมีภาคผนวกเป็นหนังสือภาษาเอลฟ์แบบคุณสามารถเรียนรู้ภาษาเอลฟ์ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาเอลฟ์ไม่พูดถึง George R.R. Martin ก็ไม่ได้เรารัก George R.R. Martin Songs of Ice and Fire Dance of the Dragon อะไรเงี้ยคือเราอ่ะเริ่มอ่านซีรีส์นี้เพราะว่า Game of Thrones ซีซั่น 1แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราตกหลุมรักจริงๆอ่ะกับ Dance of the Dragon น่ะแล้วเราก็ชอบ Stephen King บางเล่มนะคะเล่มที่เราชอบก็จะมี It สาวน้อยพลังเพลิง Shining Pet Sematary Rose Red เราชอบที่ Stephen King เขามีความกลัวในใจกลัวการแบบถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวหรือรู้สึกว่าเด็กๆมีพลังพิเศษมากกว่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยGeorge R.R. กับ Tolkien อาจจะแบบดูซีเรียสจริงจังในหมวดหมู่ของนิยายเรามี verse ที่อ่านง่ายกว่านั้นมาแนะนำค่ะ Grishaฉันอ่านนิยายยัง adult novel ตอนโต Grisha Verse นะคะเล่าเรื่องสงครามของพ่อมดแม่มดที่ในจักรวาลนั้นชื่อว่า Grisha ค่ะสนุกทำเป็นเล่นไปเพลินๆต่อมา Midnight Library เป็นนิยายดีเพชรน้ำงามเล่มหนึ่งนะคะก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตแล้วในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้ไปยังห้องสมุดที่รวบรวมหนังสือที่เล่าถึงทุก decision ในชีวิตของเขาที่เขาไม่ได้ทำว่าแบบมันจะแตกแขนงไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นหนังสือที่แบบว่าเฮ้ยเอ็งลองคิดดูนะว่าตอนนั้นถ้าเกิดว่าเธอเลือกทางนี้ชีวิตอาจจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยต่อมานะคะเราชอบหนังสยองขวัญเนอะดังนั้นจะไม่มีเซตเนี่ยสยองขวัญที่เราไม่ชอบเป็นไปไม่ได้ The Ring ค่ะ The Ring the series The Ring เป็นเนี่ยสยองขวัญที่เล่าเรื่องเด็กวัยรุ่นไปเจอเทปในห้องพักรีสอร์ทใส่เทปเข้าไปแล้วเทปก็มีผีออกมาบอกว่าอีก7 วันแกจะตายอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็เลยพยายามแก้คำสาปทีเนี้ยพอเล่มหลังๆของ The Ring อะค่ะมันเหมือนจะพูดเป็นประมาณว่า The Ring มันอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะแกมันอาจจะเป็นตึกซึ่งนิยายเซตเนี้ยทำให้เรารู้จักอะตอมโมเลกุลไมโตคอนเดรียแล้วอะไรหลายๆอย่างแล้วแบบมันเป็นคอนเซปต์ที่แบบ shook
and shock my brain อะแบบเราอ่านนิยายหนังผีอะเรากำลังอยากจะอ่านนิยายผีที่แบบทุกคนตายแล้วจบทำไมฉันถึงมาจบที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเล่มหนึ่งอันนี้เป็นหนังสือสวยงามนะคะชื่อเรื่อง Beautiful Darkness ค่ะเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องเจ้าสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่แสนน่ารักที่ใช้ชีวิตอยู่ในศพของผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยภาพก็น่ารักและน่ากลัวไปพร้อมๆกันมาแนวแอคชั่นมั่ง Clive Cussler นะคะเราเติบโตมากับการอ่านนิยายแอคชั่นของเขาอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่เราชอบที่สุดคือเรื่องซาฮาราเป็นเรื่องของแบบนักสำรวจที่แบบว่าไปสู้กันเพื่อแย่งชิงขุมทรัพย์กันในซาฮาราอะไรอย่างเงี้ยแล้วความรักในซีรีส์ของนักเขียนคนนี้ของเราก็ทำให้เรารักพวกแบบ Angel and Demons บลาบลาบลาของแดนบราวน์ด้วยเช่นกันต่อไปหนังสือในหมวดความเชื่อเนี่ยก็คือมันเป็นหนังสือในแคตตากรีที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เราคิดเรื่องโลกนี้และชีวิตและการเป็นอยู่ของทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนิวจีนก็ถือเป็นความเชื่อไม่ใช่หนังสือแคตตากรีเนี้ยขอโทษทีเราไม่มีหนังสือฟิสิกอลสักเล่มเลยนอกจากสิทธัตถะส่วนใหญ่หนังสือเกี่ยวกับฟิโลโซฟีที่เรามีเนี่ยเรามักจะมีเป็นออดิโอบุ๊กค่ะเพราะว่าเวลาเราอ่านแบบอ่านเป็นตัวอย่างเงี้ยเรามักจะอ่านไม่จบสุดท้ายเราก็เลยจบที่ไปซื้อออดิโอบุ๊กใน Audible แล้วก็ฟังเอาอะไรอย่างงี้ตอนที่ปั่นพูดเรื่องหนังสือเรื่อง Think Again นะคะมันเป็นเรื่องของการแบบว่าที่เราคิดทบทวนอีกรอบหรือเราพูดง่ายๆว่ามันคือ skepticism ใช่ไหมคะคือความรู้สึก skepticism หรือสงสัยในการมีอยู่ของเรามันเริ่มมาจากคำพูดนี้ที่บอกว่าถ้าต้นไม้ต้นหนึ่งล้มในป่าที่ไม่มีคนหรือมีสิ่งใดที่จะรับรู้ถึงการล้มของมันได้ถ้าเช่นนั้นต้นไม้นั้นมีอยู่จริงหรือไม่คนที่โพสต์คำถามนี้คือนักปรัชญาที่ชื่อว่าเบิร์กลีย์เนี่ยเขาเชื่อว่า to be is to be perceived การที่เราดำรงอยู่เป็นอยู่มันเป็นเพราะว่าเราถูกรับรู้ประมาณว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณหลับตาค่ะปั่นก็จะหายไปจากการเพื่อง่ายว่าถ้าตอนนี้คุณปิดมือถือล็อกหน้าจอแล้วไม่ได้ยินเสียงเราจะ cease to exist เลยหรือถ้าเกิดว่าเรามองคุณแล้วเรากระพริบตาอย่างเงี้ยชั่วขณะที่เรากระพริบตาเราไม่รับรู้ว่าคุณมีอยู่คุณก็ไม่มีเลยอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นแบบว่าคำถามที่เขาบอกว่าถ้าต้นไม้หล่นในที่ที่ไม่มีคนเห็นก็แปลว่ามันไม่มีอยู่ก็คือแปลประมาณว่าโลกเนี้ยแม่งเกิดมา exist แค่เพื่อเราเท่านั้นแบบจักรวาลนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นเมื่อ5นาทีก่อนเพื่อให้เรารู้สึกว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในซิมูเลชันที่มันมีเหตุผลก็ได้ซึ่งตอนแรกที่เราอ่านหลักการนี้ของเบิร์กลีย์เรารู้สึกว่า what the fuck แบบมึงไม่ make sense เลยอะไรเงี้ยแล้วเบิร์กลีย์ก็ตัดจบหลักการนี้ด้วยการพูดว่าดังนั้นการที่แบบทุกอย่างในโลกนี้ยังคงอยู่ได้ก็เป็นเพราะว่าพระเจ้ากำลังมองพวกเราทุกคนอยู่ดังนั้นพวกเราก็เลยไม่หายไปตอนที่ทุกคนหลับตาพร้อมกันอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเราอ่านอันนี้เสร็จเราก็เลยแบบว่าบังเอิญไปอ่านเดกาต่อเดกาเนี่ยเขาเป็นบิดาแห่งการ skepticism ค่ะก็คือเป็นเจ้าแห่งความแบบว่าสงสัยอีหยังวะในทุกอย่างในโลกนี้ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเดกาเขาสงสัยไปถึงขั้นที่ว่าตัวเขาที่มีอยู่ตอนนี้จักรวาลที่มีอยู่ตอนนี้ทุกอย่างมีอยู่จริงหรือไม่ do we actually exist what is existing เสร็จแล้วเขาในตอนที่เขากำลังแบบเครียดที่สุดนั่นเองเขาก็คิดได้ว่าการที่ฉันคิดได้ว่าฉันมีอยู่จริงไหมนะฉันก็กำลังใช้สมองฉันเพื่อคิดคำถามนี้อยู่ว่าฉันมีอยู่จริงไหมนะดังนั้นความคิดของฉันจะต้องเป็นเรื่องจริงเพราะว่าถ้าฉันไม่คิดสิ่งนี้เลยปัญหานี้และความรู้สึกนี้ก็จะไม่เกิดดังนั้น I think therefore I am ฉันคิดฉันจึงมีอยู่และเพราะว่าเดกาเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าเช่นกันเดกาก็เลยบอกว่าแต่โดยสรุปรวมๆแล้วก็คือพระเจ้าสร้างพวกเราทั้งหมดนี้มาให้เพื่อคิดนั่นแหละดังนั้นพวกเราก็เลยคิดแล้วมีอยู่แล้วก็เย่พระเจ้าเย่ซึ่งเราเป็น atheist ใช่ไหมคือเราเป็นคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรคือเราชอบไอเดียของ to be is to be perceived และ I think therefore I am นะแต่ว่ามันยังมีช่องโหว่ของสิ่งนี้อยู่ซึ่งนำมาสู่หนังสือเล่มต่อไปชื่อเรื่องว่า Theory of Everything ของ Stephen Hawking ค่ะ Theory of Everything ของ Stephen Hawking เนี่ยเป็นหนังสือที่พูดถึงทฤษฎีใหญ่ทฤษฎีหนึ่งที่พูดถึงทฤษฎีหลายๆอย่างในฟิสิกส์มันก็พบว่าด้วยวิธีการรับรู้ของเราไม่ว่าจะตาหูจมูกปากการรับรู้เรื่องเวลาที่เป็นเส้นตรง
การรับรู้เรื่องมิติต่างๆของเราเนี่ยเราไม่สามารถรับรู้ถึงข้อมูลจำนวนมากในจักรวาลนี้ได้ทั้งหมดเนี้ยทำให้เรารู้สึกปลงดีว่าเราเป็นแบบไอ้เจ้าตัวกระจิ๋วอยู่ในจักรวาลเธอยังไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ทุกอย่างในโลกนี้เลยดังนั้นคนอื่นก็ไม่สามารถรับรู้ได้ทุกเรื่องทุกสิ่งในใจเธอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจะดำรงต่อไปแม้จะมีเราหรือไม่มีเราได้นานแสนนานดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์มากหรือว่าสนใจในอะไรต่างๆที่เราไม่สามารถทำได้ก็ได้เพราะว่าชีวิตเรามันเล็กกระจิ๋วหลิวเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะเป็นคนที่อิโมชัน a ลมากข้างในแบบว่าคิดมากอิโมชัน a ลเข้าถึงอารมณ์ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีปรัชญาอีกตัวหนึ่งที่เราชอบค่ะที่ชื่อว่า Stoicism ซึ่งคนที่คิดปรัชญา Stoicism อะค่ะเดิมเขาเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยมากเลยแต่ว่ามีอยู่ทริปหนึ่งเขาเอาสมบัติเขาใส่เรือแล้วเรือล่มแล้วเขาก็จนเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบเดินโซซัสโซเซไปในเมืองแบบจะทำอะไรต่อดีนะแล้วก็บังเอิญไปเจอหนังสือเกี่ยวกับปรัชญาของนักปรัชญาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเขาก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกเสียใจกับทรัพย์สินของเขาที่มันหายไปได้ก็ได้หนิเพราะว่าเขาควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ได้แต่เขาควบคุมความรู้สึกข้างในใจตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง Stoicism อ่ะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราใช้เพื่อควบคุมไม่ให้เราเป็นบ้าไปเพราะว่าถ้าคุยกันมาถึงตอนนี้ทุกคนก็คงจะพอสัมผัสได้แล้วแหละว่าเราแบบสุขก็คือชอบเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนอ่านไปเรื่อยอะทุกคนแล้วหนังสือเกี่ยวกับ productivity ช่วยเราเยอะมากๆเลยมันเหมือนอยู่ดีเราก็ได้ไปเข้าคอร์สแพงๆเลยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะหนังสือเรื่องเกี่ยวกับพวกปรัชญาหรือศาสนาต่างๆเนี่ยมันทำให้เราได้แบบทบทวนการมีอยู่ของตัวเองคิดถึง purpose ของการมีชีวิตอยู่คิดถึงสิ่งต่างๆรอบตัวเราที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เรามองเห็นโอเคต่อไปแล้วถ้าเกิดว่าปรัชญาทำให้คุณหดหู่หนังสือแบบบันเทิงต่างๆแบบมันพาเราไปอยู่ในโลกอื่นๆแล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือมันทำให้เราเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกและทำให้เราเอมพัตตีกับคนได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกที่แบบครอบครัวของเพื่อนเราเสียชีวิตอะเรารู้สึกว่าเรารู้ว่าจะดีกว่าเขายังไงเพราะว่าเราอ่านหนังสือเรื่องนี้อะ Monster Call อยู่ดีก็แนะนำอีกเล่มหนึ่ง Monster Call ของ Patrick Ness ที่มันเล่าเรื่องแบบเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะเสียแม่ไปเพราะมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้เจาะเข้าไปในสมองและประสบการณ์ของคนอีกคนหนึ่งด้วยการแค่อย่างเงี้ยก็เป็นหนังสือที่เราชอบถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องหนังสือให้ฟังอีกก็ย่อมได้สามารถพูดเรื่องนี้ได้อย่างยาวๆแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทุกคนชอบคลิปประมาณนี้กันไหมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า